จริงๆแล้วผมก็ลังเลที่จะให้สัมภาษณ์เรื่องรัฐสภาครับเรากังวลว่าในความแตกแยกในความเห็นต่างของสังคมไทยในวันนี้ก็จะนิยามสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำไปต่างๆนานาเอาไปขยายความผิดจากที่เป็นกุศลเจตนาของเราแต่ว่าในที่สุดผมแล้วก็ทีมงานสงบก็คิดว่ามันถึงเวลาที่เราตัดสินใจพูดเราทำสัพยสภาสถานเพื่อที่จะสื่อสารไปยังประชาชนสภามันปรากฏตัวแล้วถ้าผมไม่พูดวันนี้มัวแต่ระวังว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราแล้วจะพูดวันไหนผมคิดว่าเวลานี้ก็เป็นเวลาที่ดีที่สุดที่เราจะต้องสื่อสารไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพูดถึงความหมายของรัฐสภาก่อนดีกว่านะครับอาจจะให้อาจารย์หนงเริ่มเล่าแต่ว่าจริงๆแล้วหน้าที่ของรัฐสภาเนี่ยมีไว้ทำอะไรครับครับจริงๆแล้วรัฐสภาเนี่ยคือมันมีทั่วโลกนะครับเป็นที่จริงก็คือเป็นที่ทำงานของตัวแทนของประชาชนที่มาออกกฎหมายหรือว่ามาทำงานให้ประเทศชาติซึ่งรัฐสภาในโลกนี้มันจะแตกต่างกันใหญ่ๆอยู่หลายแบบแต่ว่าผมจะอธิบายเรื่องสเกลของมันก่อนก็คือว่ามันก็มีบางแบบที่เป็นแค่ห้องประชุมเฉยๆซึ่งอันนั้นเราก็จะเห็นว่ารัฐสภาก็มีขนาดเล็กนะแต่ว่าในมีรัฐสภาของหลายประเทศอย่างเช่นที่แคนเบอร์ราของออสเตรเลียซึ่งก็จะเอาองค์ประกอบอื่นๆซึ่งเป็นหน่วยงานที่ทำงานซัพพอร์ตรัฐสภาเช่นหน่วยของข้าราชการแล้วก็หน่วยงานต่างๆเนี่ยเข้าไปรวมด้วยรัฐสภานั้นเนี่ยก็จะเป็นสเกลที่ขนาดใหญ่มันก็แค่ว่าจะเอามารวมกันหรือเปล่ารัฐสภาไทยเนี่ยที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดเนี่ยเหตุผลก็คือว่าเรารวมเรื่องต่างๆเนี่ยเข้าไปไว้ในอาคารเดียวตอนนั้นเองครับเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยข้าราชการ 3,000 กว่าคนเนี่ยก็เช่าตึกอยู่ข้างนอกตั้ง4ตึกคนก็ไม่ทราบว่ารัฐสภาของเราเนี่ยมีโรงพิมพ์ขนาดใหญ่ที่ใหญ่กว่าอมรินทร์อีกครับแล้วมีทั้งของสสสวแล้วก็มีสถานีโทรทัศน์ด้วยนะครับมีห้องสมุดมีหอจดหมายเหตุที่มีอาคารขนาดใหญ่ครับพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับซึ่งในรัฐสภาแห่งใหม่นี้ก็จะมีพิพิธภัณฑ์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเพราะว่าเราทราบดีว่ารัฐสภาก็จะเป็น destination ของคนทั้งประเทศแล้วก็ทั้งโลกครับพวกเราจะไม่ทราบว่ารัฐสภาแม้แต่อยู่ที่อู่ทองไม่มีอะไรเลยก็มีคนมาเยี่ยมชมจำนวนมากคือสสเขาจะนิยมเอาชาวบ้านมาเที่ยวที่ทำงานเขานะครับแต่นี้รัฐสภาใหม่เนี่ยก็คอยดูตอนที่เสร็จแล้วก็จะมีคนทั้งประเทศเลยที่จะมาที่นี่แล้วรวมทั้งรัฐสภาที่สำคัญมีชื่อเสียงในโลกเนี่ยอย่างเช่นของเยอรมันของออสเตรเลียเนี่ยก็เป็น destination ของโลกเลยก็คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่เยี่ยมชมด้วยนะครับเพราะนั้นเนี่ยบทบาทของรัฐสภาเนี่ยมันถึงมีความสำคัญหลายด้านนอกจากเป็นที่ทำงานแล้วเนี่ยในเชิงความหมายมันยังเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นชาตินั้นๆด้วยทุกคนก็จะทราบว่าสถาปัตยกรรมอันเนี้ยมันเป็นสถาปัตยกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเมืองการปกครองแล้วมันก็จะต้องมีอายุยืนยาวไปเป็นอาคารที่สำคัญผมจะอธิบายว่ารัฐสภาก็เป็นอาคารที่สำคัญที่สุดหลังหนึ่งในรอบ100 ปีของเราเลยครับกระบวนการคิดกระบวนการทำหรือวิสัยทัศน์ต่างๆในการที่จะทำงานชิ้นนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องเป็นกระบวนการที่ถูกกันกรองแล้วมองไปข้างหน้าแล้วก็มองถึงเรื่องความยั่งยืนได้เรื่องสุดท้ายเลยก็คือเรื่องของระบอบประชาธิปไตยเรื่องของสัญลักษณ์ของความเป็นประชาธิปไตยหรือว่าสัญลักษณ์ของอำนาจของประชาชนอันนี้ก็อาจจะมีการตีความต่างๆกันไปในรัฐสภาทั่วโลกเพราะฉะนั้นคุณจะเห็นว่านอกจากมันจะแสดงถึงอัตลักษณ์ represent หลายๆอย่างความเป็นชาตินั้นศิลปะวัฒนธรรมวิถีชีวิตประชาชนความเป็นประชาธิปไตยแล้วก็ยังจะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องอื่นๆทั้งหมดเรียกว่าเป็นอาคารสำคัญที่จะต้องตอบในทุกๆโจทย์ที่จำเป็นอย่างอาจารย์โหน่งเองก็เป็นหัวหน้าทีมออกแบบที่ชื่อว่าทีมสงบนะครับซึ่งก็เป็นทีมที่ชนะการประกวดแบบมาถ้าเกิดว่าให้ย้อนกลับไปเนี่ยตอนที่เริ่มต้นประกวดแบบผมอาจจะเล่าย้อนในกันว่าแบบนี้มันมีคณะกรรมการเป็นใครบ้างครับแล้วก็ในแง่ของการตัดสินเนี่ยมันมีการผ่านขั้นตอนต่างๆยังไงบ้างครับ
เล่าถึงทีมสงบก่อน ได้ครับ เนาะเดี๋ยวจะไปตอบคำถามอันนั้น โอเคครับ ทีมของเราเนี่ยเป็นคอนซัลเทียม ครับ ที่มาจากหลายบริษัทหลายองค์กรนะครับประกอบด้วยบุคคลสำคัญมากมายนะในทีมนี้มีศิลปินแห่งชาติ 4 คนนะครับ ครับ ก็คืออาจารย์ธีรพลนิยม ซึ่งเราถือว่าเป็นหัวหน้าใหญ่ของเราเป็นประธานโครงการ แล้วก็อาจารย์ปิญโยสุวรรณคิรี ครับ ท่านอาจารย์เผ่าซึ่งเป็นอาจารย์ทางด้านสถาปัตยกรรมไทย ซึ่งเป็นอาจารย์ของพวกเรานะครับแล้วก็ตัวผมซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติในภายหลังนะครับตอนที่แบบประกวดก็ยังไม่เป็นศิลปินแห่งชาติแล้วยังมีสถาปนิกที่เป็นสถาปนิกที่อาวุโสกว่าผมอีกหลายท่านนะครับอย่างเช่นอาจารย์บุญยริศจากแปลนแอสโซอาจารย์อเนกจากแปลนสตูดิโอเนี่ยนะครับก็คือแบบประกวดของเราเนี่ยเป็นแบบประกวดที่ชนะมาจากการประกวดแบบประมาณ131ชิ้นงานนะครับคัดมาเรื่อยๆจนสุดท้ายเหลือ10ชิ้นให้มาพรีเซนต์แล้วก็คัดเหลือ5ชิ้นหลังจาก5ชิ้นก็ให้กลับไปทำใหม่นะครับโดยจะมีค่าตอบแทน5ชิ้นที่เข้ารอบสุดท้ายเนี่ยก็จะไปทำเป็นงานใหญ่เลยแล้วก็มาให้คณะกรรมการมาพรีเซนต์ให้คณะกรรมการตัดสินคณะกรรมการเนี่ยผมก็จำไม่ได้แน่ที่สุดแต่ว่าเข้าใจว่ามันประกอบด้วยองค์ประกอบหลายส่วนที่มาจากนักการเมืองสสสวผู้ที่มีหน้าที่ต่างๆและเป็นองค์ประกอบที่ประกอบร่วมกับทางสายวิชาชีพมันจะมีตัวแทนของสมาคมสถาปนิกสยามวิศวกรรมสถานแล้วก็มีศิลปินแห่งชาติครูบาอาจารย์ต่างๆที่เกี่ยวข้องหรือผู้เชี่ยวชาญสาขาต่างๆหลายๆฝ่ายนะครับมาตัดสินกระบวนการตัดสินเนี่ยที่จริงคนอาจจะไม่ทราบว่ารัฐสภาตอนที่ตัดสินที่5ทีมสุดท้ายเนี่ยไม่ได้ตัดสินไปเลยนะครับจะมีการexhibit 5ทีมนี้ก่อนจะมีการเปิดเผยข้อมูลอันนี้ก่อนอันนี้เป็นข้อเสนอของจากทีมสงบเองเพราะเราก็กลัวว่าอยู่ๆก็ตัดสินมาใครชนะแล้วก็ด้วยเหตุผลอะไรเราก็อยากจะให้ Public เนี่ยได้เห็นงานเหล่านี้ก่อนนะครับว่างานแต่ละชิ้นเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วกรรมการก็จะต้องมีกรอบในการพิจารณามันมีหลักการที่สำคัญอันหนึ่งในการทำแบบประกวดอันนี้ก็คือมีการคิดกันแต่ต้นว่าผู้ที่ส่งเข้าประกวดต้องเป็นบริษัทไทยนะครับอันที่สองก็เป็นแบบประกวดที่เป็นการประกวดอย่างกว้างขวางที่สุดคือปกติเนี่ยเวลางานที่มีค่าเป็นหมื่นล้านเนี่ยจะมีคนไม่กี่บริษัทเท่านั้นที่มีสิทธิ์ที่จะประกวดหรือทำงานเหล่านี้ได้แต่การประกวดนี้เป็นการประกวดแบบเปิดกว้างผมคิดว่ารัฐสภาเนี่ยเปิดกว้างที่สุดเมื่อเทียบกับที่การประกวดที่ก่อนหน้านี้คือไม่ได้มีการคัดทีมก่อนว่าคุณมีคุณสมบัติไหมแต่ว่าประกวดแนวคิดก่อนก็จะเป็นรูปแบบเหมือน blind audition นี้ใช่ไหมครับใช่ให้เรารู้ก่อนว่าคุณเป็นใครเลยใช่ครับในการเลือกเนี่ยผมเข้าใจว่าสุดท้ายกรรมการก็เลือกอย่างละเอียดจะเห็นว่าในการตัดสินงานชิ้นเนี้ยจะไม่มีกระแสว่ามีเรื่องที่ไม่ชอบมาพากลเลยเพราะว่าเป็นแบบประกวดใหญ่ที่อยู่ในสายตาของคนครับทีนี้หลังจากที่ได้รับการประกาศผลแล้วครับว่าชนะการประกวดเนี่ยอยากจะให้อาจารย์โด่งเล่าต่อเนื่องมาถึงเรื่องของแนวความคิดเราก็จะทราบว่ารัฐสภาแห่งใหม่เนี่ยก็อีกชื่อหนึ่งก็คือสัปยสภาสถานแนวคิดนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาจากอะไรคือสัปยสภาสถานเนี่ยมันมีความหมายว่าสถานที่ประกอบกรรมดีนะครับในตอนที่ทำแบบประกวดเราก็คิดกันว่าคือเป็นสถาปนิกก็หาคอนเซปต์ที่จะมาทำตัวสถาปัตยกรรมอันนี้เนี่ยก็เราใช้วิธีกึ่งช่วยกันเสนอความคิดผมจำได้วันนั้นก็มีสถาปนิกประมาณ 20-30 คนนั่งอยู่บนโต๊ะแล้วก็มีคนหนึ่งยืนอยู่ที่กระดานแล้วก็คล้ายๆวิธีการของ NGO แล้วก็เขียนว่ารัฐสภาในฝันหมายว่าท่านฝันว่ารัฐสภาของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงแต่มันมีความคิดอันหนึ่งซึ่งมันปรากฏขึ้นมาซ้ำๆเลยก็คือความคิดที่ว่ารัฐสภาต้องไม่โกงเอางี้เลยตรงๆเลยแล้วก็ผมคิดว่าโอ้โหทำไมมันถึงเป็นความคิด
ใหญ่ที่มันมีความเห็นที่หมายว่าถ้าลงคะแนนแล้วมันซ้อนกันอยู่ที่นี่มาก เราก็เลยรู้เลยว่าโอ้นี่มันเป็นเพนฟูลของสังคมเราคือเราไม่ได้มองรัฐสภาในมุมที่ดีเลยครับไอความรู้สึกนี้มันติดมาแม้กระทั่งหลังจากที่ผมชนะแบบประกวดแล้วเป็นคนออกแบบคนใกล้ชิดก็ยังตามมาตำหนิติเตือนว่าไปทำไมทำให้เราคิดว่าเราควรที่จะเสนอสถาปัตยกรรมที่มันแก้ไขตัวเพนฟูลอันนี้คือเราอยากให้มันไหนๆจะสร้างอาคารที่สำคัญที่สุดในรอบ100 ปีนี้แล้วเราอยากจะให้เป็นขวัญกำลังใจของบ้านเมืองให้คนนึกถึงว่านี่เป็นสถานที่ดีๆเราก็เลยเขียนลงไปในแนวคิดว่าการเมืองต้องมีศีลธรรมอันนี้เป็นแกนความคิดหลักเลยที่เราจะใช้มาออกแบบรัฐสภาการเมืองต้องมีศีลธรรมแต่ถ้าความเข้าใจว่าการเมืองต้องมีศีลธรรมเนี่ยเป็นแค่ความเข้าใจของเรามันคงไม่เกิดประโยชน์อะไรเราก็เลยสงสัยว่าประชาชนคิดแบบนี้ไหมครับในสมัยที่ผมทำรัฐสภาอยู่มันถึงขั้นมีการสำรวจหนึ่งที่มีผลออกมาว่านักการเมืองโกงได้แต่ว่าขอให้ทำประโยชน์ให้ประเทศชาติบ้างเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากจนน่าตกใจซึ่งเราก็คิดว่านี่มันเป็นวิกฤตทางด้านศีลธรรมทีนี้ถามว่าคนโบราณเนี่ยเวลามีวิกฤตทางด้านศีลธรรมเนี่ยเขาทำอะไรเขาสร้างมณฑลศักดิ์สิทธิ์ครับกระบวนการเนี่ยเราคนโบราณเรียกว่าบังอบายเบิกฟ้าฝึกฟื้นใจเมืองก็คือปิดความชั่วเรียกขวัญของประชาชนฟื้นใจเมืองขึ้นมาสร้างมณฑลศักดิ์สิทธิ์เพื่อเรียกขวัญประชาชนกลับมาให้นึกถึงความดีคือมาเพื่อให้ประชาธิปไตยของเรามันเดินไปในทางที่ถูกที่ควรซึ่งในยุคนั้นเนี่ยก็มีความคิดเรื่องการปฏิรูปครับเราก็คิดว่ารัฐสภามันควรเป็นส่วนหนึ่งการก่อสร้างอาคารรัฐสภาควรเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิรูปตอนนั้นเรามีความหวังมากมายเกี่ยวกับการปฏิรูปมันไม่เกิดขึ้นจริงนะคือเราคิดว่ามันจะเกิดขึ้นพร้อมกันแล้วเราก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการที่ปฏิรูปคือคนชอบเย้อเย้ยถากถางผมว่าวิธีคิดนี้เนี่ยคือคนที่มองโลกในแง่ร้ายก็จะมองว่าตัวแทนที่ไม่ดีคุณจะเปลี่ยนเขาได้หรือครับโดยส่วนตัวผมก็คิดว่าคงมีหวังน้อยมากครับแต่ว่านั่นไม่ใช่จุดประสงค์หลักของเราแต่ว่าแน่นอนถ้าสถานที่นี้เนี่ยมีฟีลลิ่งที่เป็นความศักดิ์สิทธิ์หรือรวมใจของคนทั้งชาติเนี่ยมันจะทำให้เกิดความกลัวและละอายต่อบาปขึ้นมาในสำนึกของคนบ้างถ้าคนเหล่านั้นเขายังมีส่วนที่เป็นคนดีแต่ว่าจุดประสงค์หลักของเราจริงๆไม่ได้อยู่ที่ตัวแทนที่ถูกเลือกเข้ามาเหล่านี้อยู่ที่คนที่เลือกครับก็คือกลับไปที่ว่าประชาชนคือนี่คือความหมายของคำว่าอำนาจประชาชนในความหมายของพวกเราที่จะมองไปที่นั่นอยากจะพูดกับผู้มีสิทธิ์พื้นฐานเหล่านั้นว่าจริงๆแล้วคุณมีอำนาจอยู่ที่คุณจริงๆนะคุณอยากให้บ้านเมืองนี้ประเทศนี้ประชาธิปไตยของเราเป็นยังไงคุณก็มีสิทธิ์ที่จะพิจารณาที่จะตัดสินใจแต่ว่าเราก็จะส่งสัญญาณไปคือที่จริงสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยมันคือการสร้างวาทกรรมอันหนึ่งที่ว่าเลือกคนดีเข้าสภาที่จริงมันมีเท่านี้แหละครับมันมีเท่านี้แหละสิ่งที่เราจะสร้างตอนที่เราชนะแบบประกวดเนี่ยเราก็ฉลองกันด้วยการไปเที่ยวหลวงพระบางครับเราก็ไปเดินแล้วก็มีพระธาตุภูสีอยู่ข้างบนผู้ใหญ่ของเราคนหนึ่งก็ถามว่าคุณรู้ไหมว่าทำไมพระธาตุภูสีถึงอยู่ที่นั่นแล้วเราแงนหน้าขึ้นไปก็จะเห็นเราก็บอกว่าก็ไม่รู้แต่มันรู้สึกดีจังเลยเวลาเดินอยู่ในหลวงพระบางแล้วก็บอกว่าคนโบราณเนี่ยเขาสัญญากันว่าจะอยู่ร่วมกันด้วยความดีคือพระธาตุภูสีครับก็คือเสาสัญญาณอันหนึ่งรอบๆนั้นคือประชาคมที่สัญญากันว่าอยู่ร่วมกันด้วยความดีผมก็พวกเราเกิดคิดขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยเสาสัญญาณอันเนี้ยมีอยู่ทั่วประเทศไทยเลยถ้าคุณไปทางเหนือคุณจะเห็นยอดแหลมๆขึ้นมารอบๆเป็นประชาคมของชาวบ้านที่อยู่ร่วมกันเราก็เลยสงสัยว่าไอ้ยอดแหลมๆนั้นคืออะไรเราก็ไปเรียนรู้ทราบนั่นคือเขาพระสุเมรุ
เวลาเห็นภูเขาทองเจดีย์ภูเขาทองเห็นบุรุษพุทโธเห็นนครวัดมันเป็นเรื่องเดียวกันหมดเลยก็คือเขาพระสุเมรุเราก็สงสัยว่าเขาสุเมรุเนี่ยมาจากหลักอะไรที่มันอยู่คู่สังคมไทยแล้วก็เรารู้เลยว่าเสาสัญญาณถ้าเราตั้งเสาสัญญาณใหญ่ของชาติแล้วส่งสัญญาณที่เสาสัญญาณเหล่านั้นเนี่ยเรามีโอกาสที่จะส่งสัญญาณไปได้ในระยะยาวเพราะว่ามันอยู่ในสำนึกของคนไทยสำนึกของคนไทยที่เกี่ยวกับเขาพระสุเมรุคือระบบนี้เราเรียกว่าระบบไตรภูมิแล้วก็ไปศึกษาเรื่องไตรภูมิไตรภูมิเนี่ยมันคือเง่าของศิลปะของเราเลยคือเง่าที่ใหญ่ที่สุดอันเดียวเลยไม่มีอะไรในสังคมไทยที่ไม่เกี่ยวกับไตรภูมิครับคือไม่ว่าคุณจะสร้างบ้านสร้างเมืองสร้างวัดการละเล่นการเพาะปลูกการทำขนมทุกอย่างเนี่ยมาจากคติไตรภูมิหมดเลยของสังคมเรานี่มันคือต้นของศิลปะสถาปัตยกรรมของเราและไตรภูมิมันคืออะไรเราก็ไปศึกษาแล้วก็พบว่าไตรภูมิเนี่ยมันคือเขาเรียกว่าไตรวัฏก็คือกิเลสเนี่ยทำให้เรามาทำกรรมที่เราทำไม่ว่าดีหรือชั่วทำให้เกิดผลของมันเรียกว่าวิบากก็คือกิเลสดีหรือชั่วก็ตามกรรมแล้วก็วิบากแต่ระบบไตรภูมิคืออะไรไหมก็คือการพูดเรื่องนี้โดยพูดย้อนกลับพูดเรื่องวิบากก่อนแล้วก็กรรมแล้วก็กิเลสหมายความว่าระบบไตรภูมิเนี่ยหัวใจของมันเนี่ยจะเป็นเรื่องทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำให้คุณกลัวที่จะทำบาปเพราะว่าทำแล้วอาจจะตกนรกทำอะไรนี่เป็นมันมีหลายชั้นมากความเชื่อของชาวบ้านก็อย่างหนึ่งคติทางศาสนาก็อย่างหนึ่งแต่ผมอยากอธิบายว่ามันเกี่ยวข้องกับทุกศาสนาวิธีคิดอันเนี้ยและสัญลักษณ์อันเนี้ยมันก็เป็นสัญลักษณ์ที่มันเป็นความเข้าใจร่วมกันโดยเฉพาะในสังคมไทยเราก็เลยคิดว่าถ้างั้นเราใช้สัญลักษณ์อันนี้เพราะว่าเรารู้ว่าถ้าเราไล่คาถาไตรภูมิเนี่ยมันยังมีหลายสิ่งที่จะสำเร็จขึ้นพร้อมกันอย่างเช่นว่าความเป็นชาติความเป็นไทยเพราะว่ามันมาจากเง่าของภูมิปัญญาเราจริงๆคือครูช่างของเราเนี่ยเอาเขาพระสุเมรุเนี่ยมาทำตัวเจดีย์แล้วก็เอาชมพูทวีปเนี่ยมาทำโบสถ์วิหารคุณจะเห็นระบบ planning ของเราเป็นอย่างนี้ตลอดเลยแล้วคุณไปดูรัฐสภามันเป็นระบบนี้เราทำเพื่อเป็นขวัญกำลังใจชาวบ้านแล้วเราจะสื่อสารไปยังชาวบ้านว่านี่คือเขาพระสุเมรุนะที่คุณต้องเคารพเรื่องบาปบุญคุณโทษคุณต้องเคารพเรื่องนี้แล้วก็การที่จะเลือกคนมาทำงานที่เนี่ยมันก็โดยอัตโนมัติว่าถ้าคุณนึกถึงว่านี่เป็นสถานที่อย่างนั้นจริงๆเหมือนกับที่เรานึกถึงวัดแล้วพอพระแค่อยากจะมีรถยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้เราก็โกรธนะครับเราอยากให้สถาปัตยกรรมเนี่ยมันเป็นธงอันแรกที่เราปักลงไปให้มันนำหน้าพฤติกรรมของคนคือต้องการจะสื่อสารกลับไปนู่นไปที่คนที่เลือกคนที่เข้ามาแล้วคนที่เข้ามาถ้ามันถูกเลือกอย่างถูกต้องเนี่ยจะเรียกว่าทางตรงหรือทางอ้อมก็ได้มันก็จะถูกโดมิเนตโดยความคิดอันเนี้ยความคิดอันเนี้ยเราก็คิดว่าเรื่องนี้เราไม่ได้คิดเองครับเราคิดว่ามันเป็นภูมิปัญญาของเราแล้วก็มันเป็นอะไรที่จะหยิบไปสื่อสารได้เร็วที่สุดเราก็เลือกความคิดนี้เลยเราก็ไล่คาถาไตรภูมิทีนี้พอเราได้ฟังแนวคิดแล้วเนี่ยผมเองก็จะขอขั้นด้วยการถามอาจารย์นิดนึงเพราะว่าอย่างการคุยในครั้งนี้ผมก็จะมีการรวบรวมคอมเมนต์บางส่วนจากประชาชนที่บางทีเขามีคำถามเกี่ยวกับเรื่องงานออกแบบนะครับอย่างคำถามแรกคือหลังจากเราฟังแนวคิดนะครับเพราะมันเป็นเรื่องของความดีเรื่องของศีลธรรมเนี่ยครับหรือแม้กระทั่งการที่มีภาพลักษณ์ที่ออกไปว่าเป็นลักษณะเหมือนเป็นวัดหรือเรื่องของเชิงศาสนาเนี่ยครับก็จะมีคนที่ตั้งคำถามว่าแล้วอย่างการนำเอาเรื่องของศีลธรรมเรื่องของศาสนามาเนี่ยแทนที่รัฐสภาเองเนี่ยไปมุ่งเน้นพูดถึงเรื่องของอำนาจประชาชนหรือประชาธิปไตยเลยเนี่ยมันจะเป็นแนวทางที่แบบเหมือนทางอาจารย์เองมีมุมมองยังไงกับเรื่องนี้ครับครับก่อนอื่นผมต้องขอบคุณแก๊ปนะครับได้ทำหน้าที่เป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่นะถามก็มีคนข้องใจเรื่องพวกนี้เยอะเพราะมันคล้ายกับว่าการตอบคำถามของเราในเรื่องสถาปัตยกรรมของระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันไม่ได้ตอบแบบตรงไปตรงมานะมันตอบไปอีกแบบหนึ่งผมจะอธิบายว่าตัวสถาปัตยกรรมรัฐสภาเนี่ย
มันมีไฟล์บังคับต้องตอบมันทุกเรื่องเลยครับคือต้องตอบเรื่องความเป็นชาติความเป็นไทยเรื่องความเป็นสมัยใหม่เรื่อง globalization เรื่องอัตลักษณ์เรื่องความเป็นมิตรสภาพแวดล้อมประหยัดพลังงานอะไรมันต้องตอบทุกเรื่องเราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงในการตอบคำถามไหนได้เลยและไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงในการตอบคำถามของใครได้เลยเพราะว่าทุกคนเนี่ยเกี่ยวหมดในเมื่อคุณพูดว่าเป็นสถาปัตยกรรมของชาติแต่ผมอธิบายแนวทางของเราอย่างนี้นะครับว่าเราเข้าใจดีว่าสถาปัตยกรรมอันเนี้ยมันเป็นตัวแทนของระบอบประชาธิปไตยในบ้านเราครับสถาปัตยกรรมเนี่ยเป็นภาพที่คนทั้งโลกเนี่ยมองมาว่าโอ้อันเนี้ยประชาธิปไตยของประเทศไทยเป็นแบบนี้หรือนะเป็นยอดแหลมๆเจดีเป็นใช่ไหมใช่ใช่ก็แต่ว่าผมก็ต้องยืนยันว่าความคิดรากฐานของเราอะเราก็ไม่ได้คิดแบบคนตะวันตกเลยเราไม่ได้ปฏิเสธเรื่อง globalization แต่ว่าเราคิดว่าอัตลักษณ์ของเราเนี่ยสำคัญทีนี้ระบอบประชาธิปไตยในระบอบของสากลจริงๆแล้วเนี่ยมันคือเรื่องของตัวแทนผลประโยชน์ก็คือคุณเลือกตัวแทนผลประโยชน์คุณเข้ามาต่อสู้จัดสรรผลประโยชน์กันโดยมีสิ่งสูงสุดเลยคือรัฐธรรมนูญว่ายังไงก็ต้องปฏิบัติไปตามนั้นแต่รัฐธรรมนูญก็มนุษย์ร่างนะก็มีดีมีชั่วมีผลประโยชน์ทับซ้อนมีอะไรต่างๆแต่นี่เป็นกติกาของประชาธิปไตยครับทีนี้เราก็เคยถูกคอมเมนต์ว่าการที่เราคิดเรื่องระบอบศีลธรรมเอาเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับมันทำให้ประชาธิปไตยเนี่ยในแบบประชาธิปไตยแท้ๆนะมัวหมองไหมแต่ว่าผมไม่ได้คิดอย่างนั้นพวกเราที่ทำสัพยสภาถังไม่ได้คิดอย่างนั้นผมคิดว่าในที่สุดในการอยู่ร่วมกันของมนุษย์เนี่ยมันจะต้องประกอบกันแต่ว่าต้องเข้าใจว่าระบอบศีลธรรมที่เราหมายถึงเนี่ยไม่ได้หมายถึงในระดับของศาสนาเพราะว่าถ้าคุณไปถึงตรงนั้นเนี่ยนิยามมันจะต่างกันมากเลยคนดีของศาสนาหนึ่งของอีกศาสนาหนึ่งก็มีความแตกต่างกันแต่เอาหมายถึงในระดับพื้นฐานทั่วไปซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในรัฐธรรมนูญทุกฉบับก็พยายามที่จะยึดโยงกับเรื่องนี้อยู่แล้วหมายถึงว่าจะลงโทษคนไม่ดีจะให้คนดีแต่ว่ามันมีกติกาอยู่แต่ว่ากติกาอันเนี้ยบางทีก็กติกาก็ไม่ค่อยเป็นธรรมถ้าหมายถึงว่าถ้ามีลำพังกติกาไม่มีมนุษย์เข้าไปเกี่ยวข้องก็มีปัญหาเยอะนั้นส่วนตัวเราคิดว่าแล้วบรรพบุรุษเราอยู่มายังไงก่อนที่ความคิดแบบตะวันตกจะเข้ามาเราก็รู้สึกว่าบรรพบุรุษเราอยู่กันมาด้วยความดีให้มันดีนะมันเป็นสิ่งที่ against กับระบบประชาธิปไตยจริงหรือเวลาที่เราพูดเรื่องประชาธิปไตยเนี่ยห้ามพูดเรื่องศีลธรรมในระดับพื้นฐานหรือซึ่งความเห็นของเราเองเนี่ยก็คือผมคิดว่าไม่ใช่เพราะนั้นเนี่ยเราคิดว่ายังไงมันก็ต้องประกอบด้วยสิ่งนี้แต่ว่าเราเนี่ยไม่มีอำนาจอิทธิพลที่จะเข้าไปถึงตัวรัฐธรรมนูญหรอกนะเพราะว่ากติกานั้นมันก็ยังอยู่แต่เราอ่ะอยากจะไปกระตุ้นจิตใจของคนที่เป็นเจ้าของอำนาจนั้นซึ่งเขาก็ไม่มีโอกาสได้ร่างรัฐธรรมนูญด้วยนะถึงแม้คุณจะมีกระบวนการอะไรก็ตามเนี่ยชาวบ้านก็เข้าไม่ถึงไอ้ข้อกฎหมายเหล่านั้นหรอกแต่ว่าสิทธิ์เดียวที่เขามีสูงสุดก็คือการเลือกผู้แทนบางคนคิดว่าโอเคถ้าสมมุติว่าเราไม่มีแนวคิดเรื่องของศีลธรรมความดีเลยสุดท้ายออกมามันก็จะคงเป็นอาคารที่แน่นอนต้องมีอัตลักษณ์ไทยใช่ไหมครับใช่ถ้ามีเท่านั้นหรือสมมุติว่าถ้าเกิดโอเคเป็นอาคารที่มีอัตลักษณ์ไทยและมีเรื่องของศีลธรรมความดีแต่ไม่จำเป็นต้องมีภาพลักษณ์หรือฟอร์มอะไรที่มันเป็นไทยแบบเป็นวัดแต่ถ้าอย่างนั้นก็จะไม่ตรงกับก็จะไปไม่ถึงไดเรคชั่นหรือทิศทางที่ต้องการนำเสนอหรือเปล่าคือในโลกของการออกแบบสถาปัตยกรรมนะครับผมอธิบายเลยว่ามีคน3แบบแบบหนึ่งอ่ะคิดว่าเรามัวทำอะไรกันอยู่โลกเข้าไปถึงไหนแล้วเรามันไม่สลัดความเป็นไทยออกไปสักทีเราจะได้ก้าวทันโลกนี่คือคนแบบที่1นะคนแบบอีกฝั่งหนึ่งก็คือกังวลว่าไอ้ globalization เนี่ยมันทำลายสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์ของเราแล้วก็
เราต้องรักษาพิทักษ์ตัวอัตลักษณ์นี้ไว้เท่าชีวิตของเราอีกกลุ่มหนึ่งก็อยู่ตรงกลางว่าเราปฏิเสธเรื่อง globalization ไม่ได้แต่เราก็ต้องรักษาอัตลักษณ์ของเราด้วยให้เติบโตไปพร้อมกันครับส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันน่าชื่นชมทั้ง3กลุ่ม3กลุ่มนี้ไม่เห็นต้องเกลียดกันเลยคุณชอบแบบไหนคุณก็ทำแบบนั้นคุณนึกออกไหมคือเราต้องการคนที่เป็นนักอนุรักษ์เราต้องการคนที่หัวก้าวหน้าคุณอยากจะวิ่งให้ทันนอร์แมนฟอสเตอร์คุณก็เอาสิแล้วคุณคิดว่าคุณทำได้อะสิ่งที่เราทำคืออะไรสิ่งที่เราทำคือสถาปัตยกรรมสมัยใหม่ครับที่งอกงามขึ้นมาจากภูมิปัญญาของเราครับคือแน่นอนมันคำว่าสถาปัตยกรรมสมัยมันมีภูมิปัญญาของตะวันตกอยู่ด้วยอาจจะเกินครึ่งนะครับแต่ว่าจิตวิญญาณของมันน่ะมันเป็นจิตวิญญาณของเราแล้วก็เรื่องนี้ถ้าคุณพูดในมุมของการปักธงสถาปัตยกรรมไทยในสถาปัตยกรรมโลกอ่ะมันเป็นเรื่องสำคัญครับคนอาจจะไม่คิดอย่างนี้ก็ได้นะทำให้เป็นสากลไปเลยเนี่ยครับอันนี้คือเรื่องที่1เรื่องที่2คืออัตลักษณ์นี้มันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องศาสนาในเมื่อคุณจะทำเรื่องไทยเนี่ยมันผ่านเข้าไปอยู่ในแอเรียของพุทธซะเยอะเลยครับสมมุติว่าคุณทำรัฐสภาพม่าหรือลาวแต่ว่าคุณเป็นสถาปนิกต่างชาตินะครับขอให้คุณไปออกแบบแล้วทำรัฐสภาลาวก็ได้แต่ห้ามมีภาษาสถาปัตยกรรมที่เกี่ยวข้องกับพุทธแต่ให้เป็นชาติลาวนะผมถามว่าคุณทำได้ไหมไม่มีทางครับเพราะอันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่คนรู้สึกว่าพอมันเป็นพุทธแล้วศาสนาอื่นล่ะความหมายของศาสนาคืออะไรผมว่าปัญหาของเราคือเราเอาเรื่องทั้งหมดมาปนกันชีวิตเราไม่ได้อยู่แบบนั้นนะเราอยู่ด้วยกันมานานแล้วสังคมไทยเนี่ยคืออย่างนี้คุณไปดูสถาปัตยกรรมทั่วโลกนะรัฐสภานะของชาติที่เป็นเมืองขึ้นหรือว่าคนอื่นมาจัดการให้ก็จะมีส่วนผสมของชาติที่มาจัดการให้รัฐสภาของมาเลเซียก็เป็นอิสลามนะของอินเดียก็เป็นฮินดูมีเง่าของฮินดูของฝรั่งเนี่ยมีรากฐานมาจากสถาปัตยกรรมแบบคริสต์หมดเลยผมคิดว่ามีอันไหนในโลกอาจจะมีแทบจะไม่มีเลยที่มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่มีรากฐานเนี่ยเหมือนเป็นกลางแต่ว่าจริงๆถ้าคุณทำเป็นสมัยใหม่เลยเนี่ยคุณจะเอาภาษาจากบาวเฮาส์ป่ะหรือว่าโพสต์โมเดิร์นหรือว่าเอามาแบบเลอคอบูซีเอหรือเอาแบบไหนคือมันไม่มีหรอกแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วความเป็นไทยเนี่ยระบบไตรภูมิเนี่ยนะมันผูกพันกับความเป็นไทยมามันคติชาวบ้านเนี่ยมันผูกพันกับเราทุกอนูเลยแม้แต่การเพาะปลูกไงแม้แต่การทำขนมเนี่ยแล้วคุณจะดิ้นรนออกไปจากอันเนี้ยคือผมเคยไปสัมมนาเรื่องความเป็นไทยครั้งหนึ่งก็มีคนที่หัวสมัยใหม่มากคนหนึ่งพูดว่าทำไมเราไม่สามารถหลุดพ้นจากความเป็นไทยสักทีผมก็ถามในใจแล้วมึงจะไปไหน มึงจะไปไหนเพราะว่ามันคนละเรื่องกับความก้าวหน้านะหรือแม้แต่ประชาธิปไตยเนี่ยคำว่าประชาธิปไตยแบบไทยๆเนี่ยมันก็มีหลายความหมายนะมีความหมายทั้งบวกและลบแต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าคนไม่ชอบก็จะให้มันเป็นในทางลบครับใช่ไหมเพราะว่าให้มันไปทางล้าหลังทางอนุรักษ์เสมือนหนึ่งกับว่าอัตลักษณ์ของเราที่เราอยู่มาได้จนถึงวันไม่มีอะไรดีเลยสิ่งที่สำคัญสำหรับสถาปนิกอันหนึ่งเนี่ยที่ผมมีคอมเมนต์ที่ชาติเราไปไม่ถึงไหนทุกวันเนี่ยก็เพราะว่าหัวใจสำคัญเลยของดีไซเนอร์บ้านเราคือความเป็นอื่นในตัวเราเข้าใจคำพูดนี้ความเป็นอื่นในตัวเราคือความคิดของคนอื่นที่อยู่ในหัวของเราเนี่ยมันใหญ่กว่าคือตัวตนของเรารากเหง้าของเราไม่ค่อยรู้จักตอนที่มาทำรัฐสภาผมถึงรู้ว่าตัวผมนี่กากแค่ไหนเรื่องสถาปัตยกรรมไทยแต่คุณลองถามเรื่องสถาปัตยกรรมสมัยใหม่สิผมจะตอบให้เป็นน้ำคุณนึกออกไหมว่าความเป็นอื่นในตัวเราทำให้เราอยากเป็นเหมือนคนอื่นเพราะเราศึกษาเรื่องคนอื่นใช่เพราะว่าเราเรียนสถาปัตยกรรมจากตะวันตกไงและวิชาสถาปัตยกรรมไทยเราโดดครับ ผมนี่โดดครับผมยังจำไม่ได้เลยว่าอาจารย์เคยสอนอะไรบ้างครับหรือผมพูดได้ไหมครับว่าเหมือนตอนนี้เราอาจจะตีความหลายๆอย่างรวมกันอยู่ถ้าเราไม่แยกความเป็นไทยเรื่องของศีลธรรมใช่เรื่องของศาสนา
ให้แยกกันให้ชัดเจนแล้วก็ตัดสินมองกันแบบขาดอ่ะมันก็จะปนกันอยู่อย่างนี้หรือเปล่าใช่เพราะว่าเวลาที่เราโจมตีกันน่ะมันลำดับให้ผลคุณทำยังไงก็ได้ ถ้าคนที่มีความรู้ไม่ครอบคลุมก็จะเดินไปตามเส้นลำดับของเหตุผลอันนั้นดังนั้นการเป็นสถาปนิกน่ะมันก็มีคำสอนอันหนึ่งว่าเราต้องบินเหมือนนกไม่ใช่เดินเหมือนมดเราต้องเห็นภูมิประเทศว่าความเข้าใจของผมเนี่ยอย่างกรณีอัตลักษณ์ของไทยที่อยู่ในครูช่างไทยเนี่ยครับคุณรู้เปล่าว่ามีโบสถ์คริสต์มีทางใต้มัสยิดอิสลามที่สร้างด้วยสถาปัตยกรรมไทยก็มีอย่างกรุงเทพก็มีมหาไทยก็เห็นว่าเป็นอาคารทรงไทยเลยโบสถ์คริสต์นะครับแล้วจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องการกีดกันทางด้านศาสนาตัวซีเนียร์อาร์คิเทคที่สำคัญที่สุดเลยของทีมสงบที่เคลียร์ทุกอย่างหอพระอะไรครับเป็นชาวคริสต์ครับไม่ใช่ระดับธรรมดาเป็นระดับผู้แปลพระคัมภีร์เลยคืออาจารย์วิโรจน์จันทกวงเนี่ยแต่ว่าเขาเป็นคนที่ก้าวพ้นความคิดอันนี้เขาเข้าใจว่าอันนี้มันไม่ใช่เรื่องของการกีดกันมันคุณต้องแยกเรื่องแล้วสังคมไทยเนี่ยแต่เดิมเราไม่เคยแบ่งแยกเมื่อก่อนเราเคยภูมิใจนะที่เราอยู่ร่วมกันได้จนกระทั่งเริ่มมีคนตั้งข้อสังเกตแบบเนี้ยซึ่งผมก็คิดว่าถ้าจะเอาอะไรมาตอบให้เขาพอใจมันก็คงอาจจะไม่มีถึงที่สุดหรอกแต่ผมอยากให้คนส่วนใหญ่ที่อยู่ร่วมกันในสังคมนี้เข้าใจว่ามันไม่ได้เกี่ยวกันมันไม่ได้เกี่ยวกันนะอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนบางคนก็จะรู้สึกว่าพอมันมีแนวคิดว่าโอเคตั้งแต่สมัยก่อนมีวางต้องมีวัดกำกับเป็นแนวคิดย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยยุคไหนแล้วอะไรเงี้ยทำไมลักษณะของแนวความคิดมันไม่ใช่เป็นแนวคิดที่ไปข้างหน้านะทำไมเรายังยึดติดกับความอนุรักษ์อะไรแบบเดิมๆอะไรเงี้ยครับอันนี้ผมจะอธิบายว่าผมอยู่ในกลุ่มที่อยู่ตรงกลาง3กลุ่มเมื่อกี้ครับสถาปัตยกรรมของเราเนี่ยเป็นสถาปัตยกรรมล้ำสมัยนะคุณรู้ไหมว่าในระบบ Life Safety เนี่ยครับแบบดีที่สุดเลยระบบของพลังงานเป็นระบบที่ผู้เชี่ยวชาญทั้งประเทศเลยระบบที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดอันหนึ่งระบบ Universal Design ที่เราดีไซน์เนี่ยทั้ง3ระบบเนี่ยใช้คนที่เป็นหมายเลข1ของประเทศเราเลยคือดีที่สุดนะครับแม้แต่ดีขนาดนี้จริงๆคนพิการบางคนยังไม่พอใจนะเพราะว่ามันทำให้ทุกคนพอใจไม่ได้หรอกนะแต่ว่าผมจะอธิบายว่าทำไมสถาปัตยกรรมญี่ปุ่นเนี่ยซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมสมัยใหม่ดูว่าเป็นสถาปัตยกรรมสมัยใหม่ถึงยังดูเป็นญี่ปุ่นอยู่อย่างงานอันโดะงานแล้วทำไมเราทำไม่ได้ผมก็ค้นพบว่าสิ่งที่เราควรจะสืบสานจริงๆแล้วเนี่ยคือระบบสุนทรียศาสตร์คือเราสนใจเรื่องความงามคือเราไม่ได้เชื่อแบบเดิมแล้วเราไม่ได้เชื่อเรื่องจักรวาลแบบเดิมแล้วแต่ว่าหลักสุนทรียศาสตร์ความงามมันยังเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เราให้ความเคารพกับสิ่งที่เรียกว่าเป็นภูมิปัญญาของเราเพื่อที่จะเดินต่อไปเรามีเป้าหมาย composition ของอาคารรัฐสภาเนี่ยถ้าคุณเรียนออกแบบมันจะรู้ว่ามันเป็นหลักที่เรียกว่า climate composition คือเป็น composition แบบ colorful คุณลองถอดยอดนั้นออกจะไม่เหลืออะไรเลยครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมผมก็อยากรู้แล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยคนจะโอเคไหมหรือไม่โอเคหรอกครับเพราะว่าผมจะอธิบายให้ว่าคือหลัก composition 2แบบคุณเดินไปทางไหนก็ต้องมีเป้าหมายขออธิบายง่ายๆเลยว่าสมมุติว่าคุณมีห้องสีขาวที่ผมเคยอธิบายในคลิปนะผนังเป็นสีขาวตัวหนังสือบนผนังเป็นสีขาวโซฟาเป็นสีขาวฝ้าเพดานสีขาวผนังสีขาวพื้นสีขาวคุณเข้าไปในห้องนั้นคุณจะเห็นอะไรคุณจะเห็นพลังของสีขาวครับแล้วคุณจะเห็นตัวหนังสือบางๆสีขาวบนผนังสีขาวนั้นชัดเจนถึงแม้มันจะบางมากหลัก composition อันนี้เราเรียกว่าเป็นหลักของ non object composition ก็คือ simplicity design ก็คือมันเป็นพลังของภาพรวมง่ายมากเลยคือไม่ต้องมี object อะไรใดๆในนั้นเลยคุณทำอย่างอื่นเหมือนเดิมเลยแต่คุณยกโซฟาสีขาวออกเอาโซฟาสีแดงโยนเข้าไปเวลาคุณเดินเข้าไปในห้องนั้นคุณจะไม่เห็น
ตัวหนังสือสีขาวบนผนังสีขาวต่อไปแต่คุณจะเห็นโซฟาสีแดงสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรก็คือทั้งหมดที่คุณเคยทำซึ่งมันคือตัวคอนเทกต์คือตัวเนื้อหามันจะเปลี่ยนเป็นซัพพอร์ตครับมันจะซัพพอร์ตโซฟาสีแดงนี้ถ้าโซฟาสีแดงเนี่ยเป็นมาสเตอร์พีซของเลอ คอบูซีเอมันจะบอกว่าถ้าผมคนออกแบบมันจะบอกว่าผมนับถือเลอ คอบูซีเอเพราะคนที่นับถือเลอ คอบูซีเอเข้ามาทั้งหลายก็จะ appreciate ก้มลงกราบด้วยความมีความสุขแต่ถ้าโซฟาอันนั้นน่ะมันเป็นโซฟาปลอมๆงานทั้งหมดจะพังลงมาเลยถ้าคุณเขาเป็นดีไซเนอร์คุณเข้าใจเรื่องนี้คุณเห็นว่าทางเลือกนี้มันหันหน้าไปคนละทางครับทำไมมันถึงมีรูปอย่างนี้แล้วถอดยอดออกไม่ได้เพราะเราเลือกแบบโซฟาสีแดงเพราะอะไรเพราะว่าเราต้องการสื่อสารกับชาวบ้านเราไม่ได้ต้องการมาดเท่อะไรครับคุณนึกออกไหมเราต้องการจะสื่อสารกับสังคมไทยทั้งสังคมเนี่ยคือเราเลือก climate composition เนี่ยทีนี้มันก็เหลือตรงยอดเอาไงดีในระหว่างที่ผมกำลังพยายามทำไอ้ตัวนั้นไม่ใช่ผมคนเดียวหลายคนช่วยกันช่วยกันทำอะไรที่แหลมๆแต่เราคิดว่ามันแหลมๆแหละคือจริงๆมีหลายออปชันมากๆที่จะถูกแหลมๆแล้วก็แต่ว่ามันจะต้องลุคโมเดิร์นนะไม่ใช่เทรดิชันนะไม่ใช่ยกของเก่ามาตั้งครับเพื่อที่จะสื่อสารออกไปเนี่ยอัตราเรากำลังขึ้นสูงเลยว่าก็อย่างที่ว่าเนี่ยมันโอกาสของเราแล้วนะก็มีครูอาจารย์คนหนึ่งผมจำไม่ได้ว่าเป็นอาจารย์ผ่องเส้นกิ่งหรืออาจารย์สนจิมาตังนะเขาก็ถามเขามานะดูแล้วก็ถามว่าคุณรู้ไหมใครออกแบบวัดพระแก้วเราก็ไม่เห็นมีใครบอกใครออกแบบวัดพระแก้วใครออกแบบพระปรางวัดอรุณใครออกแบบวัดต่างๆเรียงมาเลยใครออกแบบวัดต้นเกวียนนั่นเป็นมาสเตอร์พีซส่วนเชียงใหม่ใครออกแบบวัดพระธาตุลำปางหลวงเฮ้ยเราไม่รู้เลยอาจารย์ก็บอกว่าแต่คุณควรรู้ครูไทยนิรนามครูไทยทำนั้นน่ะไม่ได้ทำด้วยอัตราแต่เป็นการสืบสารภูมิปัญญาของอดีตมาคุณกำลังจะประกาศความเป็นไทยให้โลกรู้เนี่ยคุณจะประกาศด้วยภูมิปัญญาที่สืบสารกันมาหรือคุณจะประกาศด้วยอัตราของคุณผมนี่อัตราตกวูบเลยเพราะเราก็ไม่ใช่คนโง่ครับเดิมพันมันก็คือสัญลักษณ์ของความเป็นชาติมันไม่ใช่เรื่องที่เราคิดขึ้นมาเองได้เหมือนให้ผมแก้ไขโปรโมชั่นเจดีสุโขทัยอะไรเงี้ยผมก็เรามีความรู้ที่จะแก้ได้ไหมเราก็เลยคิดว่าในตอนนั้นเราตัดสินใจว่าเราจะอุทิศตรงส่วนยอดเนี่ยให้กับภูมิปัญญาของบรรพบุรุษช่างไทยไม่ได้ยกให้อาจารย์พิญโยหรืออาจารย์เผ่านะอันเป็นเพียงตัวแทนที่จะทำสิ่งเหล่านั้นแค่นั้นเองไม่รู้จะทำได้ดีแค่ไหนอะไรก็ช่างแต่ว่าเราคิดว่าตัวเราทีมออกแบบทั้งหลายหัวสมัยใหม่ทั้งหลายที่นั่งอยู่เนี่ยที่มาจากพวกผมมาจากแปลงมาจากอะไรต่างเป็นครั้งที่เรายอมรู้ไหมครั้งที่เรายอมเพราะว่าภารกิจที่เราทำเนี่ยมันใหญ่กว่าตัวเรามากและสิ่งที่เราต้องการสื่อสารเนี่ยเราต้องการสื่อสารภูมิปัญญาไทยให้คนทุกคนในประเทศนี้ให้คนทั้งโลกเรารู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ของเราและเราขอเป็นครูช่างอีกคนหนึ่งที่นิรนามเขาไม่ reference credit เพราะว่ามันเป็นภูมิปัญญาที่เขาสืบสานมาไงคือเขาไม่ได้เป็นคนคิดขึ้นมาเขาไม่มีสิทธิ์จะมาเคลมว่านี่เป็นของฉันใช่เพราะว่าเขาไม่เคลมกันเลยเพราะว่าเขาคิดว่าแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าช่างแต่ละคนจะไม่ได้ต่อยอดของความคิดไม่ได้มีความคิดของตัวเองนะแต่ว่าเขาเคารพสิ่งที่สืบสานกันมามากกว่าสิ่งที่เขาคิดเองคือ development อันนั้นน่ะมันก่อร่างสร้างตัวมาความเป็นชาติมันมีความสำคัญแล้วคุณลองนึกถึงว่าถ้าผมออกแบบร้านขนมอันหนึ่งเนี่ยผมจะใช้ความคิดแบบไหนก็ได้แต่ไม่ใช่รัฐสภาไงรัฐสภาเนี่ยมันเป็นสถาปัตยกรรมของชาติในรอบ100 ปีคือถ้าคุณดูเกรดช็อตของรัฐสภาคุณจะเห็นว่ามันตอบทุกคำถาม1คำตอบ100คำถามคือมันตอบทั้งเรื่องความเป็นชาติความเป็นไทยความสงบความสง่างามทุกอย่างที่เราเขียนไว้ความศักดิ์สิทธิ์นี่หลังจากที่ได้ฟังแนวคิดแล้วครับจากแนวคิดนี่ครับแปลงมาเป็นงานสถาปัตยกรรมยังไงบ้างครับก็ก่อนอื่นผมอธิบายก่อนว่าส่วนที่ สำคัญที่สุดในการออกแบบรัฐสภานี่คือห้องประชุมซึ่งในรัฐสภาแห่งใหม่เนี่ยมันจะมี
2ห้องประชุมคือมีห้องประชุมรวมอันหนึ่ง800ที่นั่งกับอีกห้องประชุมหนึ่งก็คือห้องประชุมของสวครับทีนี้ลักษณะของห้องประชุมเนี่ยมันเป็นลักษณะที่พิเศษมากก็คือว่ามันเหมือนไข่แดงที่มีการซัพพอร์ตอยู่รอบๆมีข้าราชการเนี่ยอยู่ข้างใต้ส่งเอกสารขึ้นมามีอยู่ด้านข้างแล้วก็สสจะต้องออกไปประชุมกรรมธิการออกไปทานข้าวอะไรโดยที่สามารถกลับเข้ามาโหวตได้ทันเวลาด้านหน้าก็จะมีราวของสสขึ้นไปชั้น3ก็จะเป็นที่นักข่าวเข้าห้องนี้ในชั้น4ก็เป็นผู้เยี่ยมชมด้านหลังก็จะซ้อนเป็นชั้นๆมีของประธานมีผู้มาชี้แจงมีของฝ่ายค้านมีอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการออกแบบห้องประชุมเนี่ยมันเป็นหัวใจแต่คนเนี่ยไม่ค่อยรู้ว่ารัฐสภาจริงๆในโลกนี้ที่ผมจะอธิบายฟังว่ามันไม่ได้มีแต่ห้องประชุมมันมีองค์ประกอบที่จะสนับสนุนการประชุมและการทำงานตลอดตั้งไม่ว่าจะปิดหรือเปิดสมัยประชุมเนี่ยมีข้าราชการอยู่มากกว่า 3,000 คนที่มีมานานแล้วไม่ได้เพิ่งมามีที่นี่แต่เดิมเราไม่ได้อยู่ที่อู่ทองเพียงแต่ว่ามีส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เกี่ยวกับการประชุมที่อยู่ที่อู่ทองแต่ส่วนที่เหลือเนี่ยมีสำนักต่างประเทศสำนักภาษาสำนักกฎหมายสำนักประชุมสำนักอะไรต่างๆเนี่ยเช่าตึกข้างนอกอยู่หลายตึกเลยในการออกแบบรัฐสภาเนี่ยก็เป็นการเอาพื้นที่เรียกว่าพื้นที่สำนักงานนั้นเนี่ยเข้ามารวมด้วยแล้วก็ยังมีส่วนที่เป็นโรงพิมพ์รัฐสภาซึ่งใหญ่มากนะเพราะว่าต้องพิมพ์เอกสารจำนวนมากแล้วก็มีสถานีโทรทัศน์แล้วมีส่วนที่เรียกว่าเป็นห้องสัมมนาประชุมจัดเลี้ยงมีตั้งแต่ 1,500 ที่นั่งอะไรต่างๆคุณจะเห็นว่าแล้วมีส่วนนันทนาการต่างๆมีส่วนสนามกีฬาที่อยู่บนอาคารมีอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งมันเป็นคอมเพล็กซ์ขนาดใหญ่จริงๆที่สลับซับซ้อนยิ่งกว่าโรงแรมอีกก็คือการเซอร์วิสการอะไรจะต้องมโหฬารทีนี้ตัวกายภาพของรัฐสภาเนี่ยผมจะอธิบายตั้งแต่อันแรกเลยก็คือรัฐสภาไม่มีหน้าไม่มีหลังเพราะว่ามันมี4หน้าถนนสามเสนก็คือหน้าที่ประชาชนเข้าโดยทางเท้านะโดยทางรถไฟฟ้าแต่ว่าถ้ารถเนี่ยจะเข้าที่ชั้น B1 ส่วนด้าน Waterfront ริมน้ำเจ้าพระยาก็ถือว่าเป็นด้านหน้าริมน้ำเจ้าพระยาเป็นส่วนที่สำคัญของคอนเซปต์ของงานชิ้นนี้ส่วนทางด้านถนนทหารก็เป็นทางเข้าหลักของทางด้านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรส่วนด้านสามเสนที่อยู่ทางฝั่งบุญรอดเนี่ยก็เป็นส่วนของสวเพราะฉะนั้นเวลาที่เราประกอบอาคารเนี่ยง่ายๆเลยก็คือข้างใต้เป็นที่จอดรถใหญ่โตมโหฬารเท่าที่เราจะทำได้เท่าที่มีพื้นที่จะทำได้เท่าที่เงื่อนไของานก่อสร้างจะทำได้นี่เราทำได้ประมาณ 2,000 กว่าคันซึ่งจริงๆแล้วก็ยังวัดกันอยู่ว่าพอไม่พอต้องรอรถไฟฟ้านิดนึงถ้ารถไฟฟ้ามานี่อาจจะเปลี่ยนเรื่องพวกนี้เลยแล้วก็อาคารข้างบนเนี่ยถ้าเราฟังโปรแกรมเราเข้าใจว่านอกจากห้องประชุมแล้วมันคืออาคารสำนักงานนะเพราะฉะนั้นมันก็จะประกอบด้วยตึกสำนักงาน2หลังคือทั้งหมดมันคืออาคาร5หลังที่เชื่อมต่อกันก็คือตึกสำนักงานทางฝั่งถนนทหารก็คือส่วนของข้าราชการที่ซัพพอร์ตสสสำนักงานทางฝั่งบุญรอดที่เข้าทางสามเสนก็คือสำนักงานของข้าราชการที่ซัพพอร์ตสวแล้วถัดเข้ามาแต่ละฝ่ายคือห้องประชุมของแต่ละฝ่ายซึ่งที่ผมอธิบายไปแล้วว่ามันเหมือนไข่แดงที่ทุกฝ่ายจะต้องเข้ามารูมเซอร์วิสทั้งซ้ายขวาหน้าหลังบนล่างนะครับง่ายๆเลยแต่ตรงความพิเศษของสกิมเมติกของเราเนี่ยอยู่ที่ตรงกลางเนี่ยเราจะรวมสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ความเป็นชาติไว้ตั้งแต่พิพิธภัณฑ์ชาติไทยโถงรัฐพิธีซึ่งอยู่ชั้นที่11แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์อยู่ที่ชั้น B1 ด้วยตอนนี้เราเรียกพิพิธภัณฑ์ทั้งหมดรวมว่าพิพิธภัณฑ์รัฐสภาซึ่งมันหมายถึงทั้งพิพิธภัณฑ์ประชาธิปไตยซึ่งเป็นแกนหลักเลยพิพิธภัณฑ์ประชาธิปไตยเป็นแกนหลักแล้วก็พิพิธภัณฑ์ที่แสดงออกถึงความเป็นชาติเพราะเราทราบอยู่แล้วว่ารัฐสภานี่เป็น destination ของคนทั้งโลกเวลามาถึงที่นี่ก็จะได้เรียนรู้เรื่องความเป็นชาติของเราวิถีชีวิตอะไรด้วยนะครับแล้วก็มีส่วนที่เป็นสำนักงานของผู้บริหารสวอะไรที่อยู่ตรงกลางเขาต้องการสำนักงานแล้วก็ส่วนห้องสมุดหอจดหมายเหตุต่าง
ถ้าเราเข้าใจเนี่ยเราก็จะเห็นว่าโอ้ตรงกลางมีตึก11ชั้นซึ่งเป็นศูนย์รวมของเรื่องต่างๆถ้าในฟังก์ชันก็คือเป็นฟังก์ชันของกลางก็คือจะมีประธานกรรมาธิการอะไรต่างๆส่วนที่สำคัญแล้วก็ถัดออกมาสองข้างก็เป็นห้องประชุมซึ่งล้อมรอบด้วยการเซอร์วิสทั้งหลายต่างๆนานาถัดออกไปตรงหัวท้ายก็คืออาคารสำนักงาน2หลังเท่านั้นเองครับถ้าเข้าใจอันนี้ก็จะเข้าใจโครงสร้างของรัฐสภาการเซอร์วิสทั้งหลายเนี่ยเซอร์วิสจากข้างล่างทั้งหมดจากชั้น B1 เพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่มีหน้าไม่มีหลังไงคือปกติเราทำบ้านจะมีหลังบ้านใช่ไหมเข้าไปจอดรถเซอร์วิสหลังบ้านแต่นี่ต้องเสียบเข้าไปที่ด้านใต้นี่ระบบประหยัดพลังงานในระดับโกของลีดเลยแต่เราไม่ได้ยื่นนะครับอาคารประหยัดพลังงานเนี่ยในโลกเราเนี่ยมันมี2แบบคือที่เราเรียกแบบชาวบ้านว่าแบบตู้เย็นก็คือศูนย์ราชการเนี่ยกับแบบตู้กับข้าวคือแบบอาคารรัฐสภาตู้กับข้าวก็คือเป็น tropical architecture ก็คือใช้การปรับเย็นในธรรมชาติเพราะว่าอาคารรัฐสภานี่ยาวเกือบครึ่งกิโลเราไม่สามารถจะออกแบบให้ติดแอร์ทุกพื้นที่ได้เพราะว่ามันก็จะเป็นเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผลเพราะฉะนั้นการปรับเย็นโดยธรรมชาติก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะว่าจะต้องรับลมแล้วก็รับฝนด้วยนะในบางส่วนแต่ผมขออนุญาตชี้แจงในตอนนี้เลยว่าไอ้ที่น้ำรั่วอะไรไม่เกี่ยวกับงานออกแบบนะครับเกี่ยวเฉพาะเรื่องฝนสาดซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นธรรมดาของ tropical architecture ตรงไหนที่มันเกินไปเราก็แก้ไขปัญหาให้แต่ว่าจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่ได้ออกแบบอาคารรัฐสภายังเป็นอาคารที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในทุกขั้นตอนของการดีไซน์นั่นนะครับเป็นอาคารที่ออกแบบในระบบ universal design ก็คือเป็นที่เราเรียกว่า design for all โดยผู้เชี่ยวชาญอันดับหนึ่งของเมืองไทยคือเป็นแบบอย่างของเรื่องนี้เลยเราไม่ได้เคลมเฉยๆนะทำจริงๆทำจริงๆแล้วก็เวลาอาคารขนาดใหญ่จะมีปัญหาอีกอันหนึ่งที่อีก2อันที่ต่อสู้กันคือระบบ security กับระบบ life safety ระบบ security ก็คือมันจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญออกแบบระบบการที่จะป้องกันอาคารนี้จากการโจรกรรมจากผู้ไม่หวังดีอะไรก็ตามแต่ระบบ life safety ก็คือคนจะต้องออกจากอาคารนี้โดยง่ายเวลาที่มีไฟไหม้ซึ่งเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนในทุกขั้นตอนแล้วก็ทั้ง2ระบบก็ออกแบบโดยผู้เชี่ยวชาญผมสามารถบอกได้ว่าอย่างเรื่อง Life Safety นี่ก็ออกแบบโดยอาจารย์พิยะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญอันดับหนึ่งของเมืองไทยแล้วนั่นคือความพยายามที่เราจะให้สถาปัตยกรรมเนี่ยเป็นสถาปัตยกรรมกัลยาณมิตรนะครับเป็นมิตรกับสภาพแวดล้อมมากที่สุดและเป็นงานที่มีคุณภาพแบบสมัยใหม่ระบบห้องประชุมเนี่ยออกแบบเรื่องอะคูสติกดีไซน์ชนิดที่ว่ามีการทำซิมูเลตในคอมเนี่ยใช้เวลาเป็นครึ่งปีเลยก็คือเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากในการที่ทำนะครับทีนี้เมื่อกี้พอพี่หน่งพูดถึงเรื่องกายภาพต่างก็คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะพอเห็นฟังก์ชันหรือเห็นโปรแกรมแล้วผมอาจจะถามเป็นในเชิงที่หลายๆคนมีการตั้งคำถามแล้วกันนะว่าแบบในเรื่องของความฟุ่มเฟือยอันนี้เป็นเงินจากภาษีประชาชนนะแล้วแบบสมมติผมยกตัวอย่างเลยแล้วกันว่าเสาไม้สักจะมีเห็นคนแบบชอบเอาหยิบมาเป็นประเด็นเนี่ยเขาแบบโอ้ใช้ตั้งกี่ต้นแล้วทำไมต้องใช้แบบนี้อย่างเงี้ยครับจริงๆในมุมเนี้ยทางอาจารย์โหน่งมีแง่มุมยังไงบ้างครับผมก็ยินดีอธิบายนะครับแต่ว่าอันแรกเลยเนี่ยถ้าใครอยู่ในวงการก่อสร้างผมอธิบายทราบก่อนว่าอาคารเนี่ยงบก่อสร้างที่ไม่รวมICT ซึ่งเป็นระบบพวก Data Center ที่ซับซ้อนเนี่ยนะครับซึ่งปกติจะไม่รวมอยู่แล้วเนี่ยนะครับมีราคาประมาณ 11,000 กว่าล้านบาทหรือตีซะว่าประมาณ 12,000 ล้านบาทเนี่ยนะครับพื้นที่ก่อสร้างของเราเนี่ยจริงๆแล้วมันเยอะมากนะแต่เอาเฉพาะพื้นที่ใช้สอยเนี่ยมัน 425,000 ตารางเมตรถ้าใครอยู่ในวงการออกแบบเนี่ยลองหารดูก็พบว่าอาคารรัฐสภาเป็นอาคารที่ราคาถูกมากครับ 20,000 ประมาณ 28,000 ไม่ถึง 29,000 บาทต่อตารางเมตรรวมทุกอย่างนะครับรวมเฟอร์นิเจอร์รวมฟินิชชิ่งอย่างที่คุณเห็นรวม
โต๊ะเก้าอี้รวมป้ายไซเนสรวมแถมสวนบนอาคารอีก12ไร่และแถมแลนด์สเคปอีก100กว่าไร่ถ้าเราเป็นสถาปนิกทำบ้านยังไม่ได้เลยครับบ้านต้อง 4-5 หมื่นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วอาคารหลังเนี้ยไม่ได้เป็นอาคารที่ฟุ่มเฟือยนะครับผมคิดว่ามันควรใช้งบประมาณต่อหน่วยมากกว่านี้นะครับในดีไซน์แรกที่ผมทำเกินจากงบประมาณที่ตั้งไว้ไป 7,000 ล้านครับงานที่ก่อสร้างเนี่ยเป็นงานที่ถูกตัดงบประมาณออกไปจากงานดีไซน์ของผมเนี่ยอาคารรัฐสภาที่ผมออกแบบเนี่ยฟาสาดทั้งหมดทั้งนอกข้างในเนี่ยจะเป็นกระจกทั้งหมดนะเป็นงานที่โมเดิร์นมากแต่งานที่สร้างอยู่เนี่ยที่จริงคุณไม่ควรเห็นผนังก่ออิฐฉาบปูนนะในงานระดับที่จะให้อยู่100 ปีนะแต่ว่าเราตัดกระจกออกไป 65%เพราะว่าเหลือแค่ 35%เพื่อให้มันอยู่ในงบประมาณที่คือตอนนั้นเนี่ยในแง่ของงบประมาณเนี่ยคนที่เกี่ยวข้องก็ไม่กล้าของบเพิ่มครับเพราะว่าประชาชนเนี่ยยังไม่เข้าใจเรื่องนี้แต่ว่าสิ่งที่ผมจะยืนยันอันแรกเลยก็คือถ้าใครเคยเห็นฟินิชชิ่งของรัฐสภาจะเห็นว่าอาคารรัฐสภาเป็นอาคารที่ราคาต่อหน่วยถูกมากอันนี้เรื่องที่1นะครับส่วนเรื่องเสาไม้สักนั้นน่ะถ้าคุณเคยเห็นงานของผมจะเห็นผมเป็นสถาปนิกที่ใช้ไม้นะครับการใช้ไม้ในยุคที่ผมเติบโตมาเนี่ยเกือบจะเป็นอาชญากรรมเพราะเราถูกสอนว่าถ้าเราใช้ไม้เราต้องไปตัดไม้จากในป่าใช่ไหมหรือแม้แต่ว่าเราเป็นคนเมืองเนี่ยต้นไม้ต้นหนึ่งเราก็ไม่อยากให้ตัดไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ของใครใช่ไหมครับแต่ว่าเราไม่เข้าใจหลายเรื่องเลยที่จริงต้องอธิบายว่าพวกผมทีมที่ออกแบบเนี่ยเราเป็นนักอนุรักษ์นะครับเราเป็นคนที่ทำงานร่วมกับหน่วยงานอนุรักษ์มานานเรามีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มานานแล้วก็การทำรัฐสภาเนี่ยเราตั้งใจที่จะรณรงค์เรื่องนี้ที่จริงสังคมไทยไม่ควรเลิกใช้ไม้นะครับแต่คุณควรปลูกครับใช้จากแหล่งที่ถูกต้องใช่ไหมครับไม่แต่คุณควรปลูกทุกวันนี้คุณก็ไม่ปลูกครับคุณไม่ใช้แล้วคุณไม่ปลูกคุณสามารถปลูกไม้ไว้ใช้เหมือนคุณปลูกข้าวกินได้ครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมคือไม้เป็นวัสดุก่อสร้างที่อีโคที่สุดอันหนึ่งของโลกนี้นะครับทั้งโลกเขารู้กันหมดแล้วเพราะฉะนั้นฝรั่งเนี่ยเขาถึงขั้นอยากเอาไม้มาสร้างตึกแล้วตอนเนี้ยแต่เขาปลูกนะครับอันนี้คือเรื่องที่1เพราะว่าไม้อย่างอุตสาหกรรมที่เราทำเนี่ยเราตายไป2 รอบถ้ามันอยู่ภายในเนี่ยมันยังอยู่นะครับแต่เมื่อมันหมดอายุมันจะสลายกลายเป็นดินไปเลยไม่สร้างปัญหาอะไรไว้กับโลกต้นไม้มันปลูกได้ครับแต่เราถูกสอนว่าการใช้ไม้เป็นอาชญากรรมเพราะเราเคยทำลายไม้ของเราไปหมดเนี่ยแล้วเราก็ไม่ปลูกแล้วเราก็เลิกใช้ที่จริงเลยอยากกระตุ้นเรื่องการปลูกไม่ใช่เรื่องการใช้นะครับแต่ว่าคุณต้องเห็นความสำคัญเรื่องการใช้ก่อนทีนี้ส่วนด้านหน้านี่จริงๆจะไม่มีรั้วใช่ไหมครับแล้วก็จะมีพื้นที่ส่วนที่เป็นลานประชาชนรวมถึงสนามรัฐสภาด้วยครับผมอธิบายอย่างนี้ความเห็นของพวกเราก็คือรัฐสภาก็เป็นของประชาชนแต่ว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่รัฐสภาเนี่ยเป็นอาคารที่ใหญ่โตยาวตั้งครึ่งกิโลคุณเป็นประชาชนตัวเล็กๆคุณเดินเข้าไปคุณจะรู้สึกยังไงกับสถานที่อันนี้ทีนี้สิ่งแรกที่เรานึกถึงเลยก็คือการเข้าถึงของประชาชนจะเข้าถึงยังไงแต่ผมอธิบายเชิงสัญลักษณ์ก่อนในโลกเนี่ยมีรัฐสภาที่มีชื่อเสียงที่คนพูดถึงมากๆอยู่2รัฐสภาคือรัฐสภาเยอรมันที่ให้ความสำคัญที่เรียกว่า good governance ก็คือความโปร่งใสคือเป็นแค่สัญลักษณ์นะว่าประชาชนเนี่ยเดินขึ้นไปข้างบนแล้วก็มองเห็นการประชุมรัฐสภาได้แต่เวลาที่เขาประชุมจริงก็ไม่ให้คุณขึ้นนะมันมีเรื่องของความปลอดภัยด้วยแต่ว่ามันเป็นสัญลักษณ์ที่จะบอกกับผู้คนว่าเรามีความมุ่งมั่นในเรื่องของความโปร่งใสนะอีกอันหนึ่งก็คือเท่าที่ผมเข้าใจก็คือแคนเบอร์ราของออสเตรเลียเนี่ยตอนที่เขามาครั้งแรกภูมิประเทศเป็นภูเขาเขาก็ทำแล้วมันก็เหมือนภูเขาอันหนึ่งที่ไปปักธงชาติออสเตรเลียอยู่ที่นั่นถ้าคุณไปเห็นบางรูปถ่ายจะมีประชาชนขึ้นไปถึงส่วนยอดเลยข้างบนเหมือนก็ภูเขาเนี่ยมันเป็นของที่คนประชาชนทั้งคนท้องถิ่นและคนที่มาอยู่ใหม่เนี่ยก็เป็นเจ้าของพูดง่ายๆเนี่ยนะครับ
และแคนเบอร์รานี่ก็คล้ายๆเราก็คือเป็นรัฐสภาที่รวบรวมสำนักงานอะไรด้วยมันก็ใหญ่โตก็มี perception ว่าประชาชนเนี่ยก็อยู่เหนือทุกส่วนครับคือคุณเหยียบย่ำขึ้นไปถึงส่วนที่สูงที่สุดได้ครับแต่นั่นน่ะมันก็ยังไม่ได้มีความหมายถึงการใช้งานแบบเราด้วยซ้ำนะทีนี้เรานึกถึงเรื่องนั้นน่ะเราก็คิดถึงว่านอกจากในเรื่อง image แล้วเราต้องทำให้เรื่องนี้เป็นจริงด้วยคืออันแรกเลยก็คือรัฐสภาเป็นอาคารที่ซีเรียสเรื่องระบบรักษาความปลอดภัยที่สุดแต่เราออกแบบให้มันไม่มีรั้วอันนี้ก็ต้องต่อสู้กันอย่างสุดๆเลยกับฝ่ายรักษาความปลอดภัยซึ่งเขาคิดว่ามันเป็นปัญหากับเขามากการออกแบบที่คุณออกแบบไม่มีรั้วแต่เราก็ทำเป็นคูน้ำสาเหตุที่เราต่อสู้มาได้สำเร็จก็คือเราอธิบายว่าคือรัฐสภาจะต้องเป็นมิตรถ้าเราไปยืนเกาะรั้วอยู่ไปปีนรั้วไปทำลายรั้วหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นพื้นที่ห้ามเข้าอย่างน้อยในสายตาเนี่ยคุณต้องมองเข้าไปเห็นได้อันที่หนึ่งแต่ว่าทางเข้าออกมันมีช่องของมันนะที่คุณควบคุมได้หรือไม่ก็คุณก็ว่ายน้ำข้ามไปถ้าคุณจำเปียกแต่ว่านี่เป็นสถานการณ์ปกติเวลาที่มีการประท้วงผมก็อธิบายให้เขาฟังว่าต่อให้แบรีเออร์ลวดหนาม 3-4 ชั้นยังเอาไม่อยู่เลยมันจะคิดให้ผมทำรั้วไปทำไมครับคุณก็เคยเห็นไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็มีความสามารถในการทำลายแบรีเออร์นี้อย่างสุดยอดเลยผมก็บอกว่าอย่าคิดเลยเรื่องนั้นถ้าเกิดว่ามีปัญหาตรงนั้นคุณก็มาทำหน่วยป้องกันแต่อย่าให้รัฐสภานี้มีรั้วเลยตอนหลังจากที่เราชนะแบบประกวดแล้วก็ยังมีคนคิดจะต่อสู้เพื่อให้ทำรั้วทั้งด้านหน้าและทางด้านแม่น้ำเจ้ากลัวรัฐสภาถูกขโมยของโดยแก๊งแมวน้ำซึ่งผมเห็นว่าส่วนตัวผมคิดว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระอันนี้เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองเนี่ยเราคิดว่าประชาชนควรจะเข้าไปที่สนามนั้นได้นะมันเป็นพื้นที่พับบิกของประชาชนน่ะคุณจะหวงไว้ทำไมไม่มีเหตุผลแต่คุณเข้าไปสนามนั้นก็ใช่ว่าคุณจะเข้าไปในอาคารได้แล้วก็มีการออกแบบอาคารเนี่ยถ้าเราไปดูแบบจริงอาคารเรามีชั้นใต้ดินที่เป็นแบบเป็นเหวลงไปกว้างประมาณ6 เมตรก็คือคุณเข้าอาคารไม่ได้ถ้าคุณไม่เข้าตามช่องของเราเนี่ยเพราะนั้นถึงคุณเข้าไปในสนามคุณก็เข้าอาคารไม่ได้คุณอยากจะตรวจอาวุธตรวจระเบิดก็ตรวจไปสิแต่ไม่ต้องแลกบัตรได้ไหมครับก็คุณไม่ได้เข้าไปในอาคารเนี่ยแล้วเสร็จแล้วเมื่อคุณเข้าไปในสนามได้ถามว่าเมื่อคุณไม่เข้าอาคารน่ะมันจะรอดไปที่วอเตอร์ฟรอนต์ซึ่งเป็นพื้นที่พับบิกเหมือนกันริมน้ำเจ้าพระยาไปพักผ่อนเหมือนปาร์คสวนสาธารณะวิ่งออกกำลังกายได้ไหมมันก็ควรจะได้นะเราก็ออกแบบให้มันทะลุไปได้โดยไม่ต้องเข้าอาคารเพราะฉะนั้นเนี่ยในยามปกติเนี่ยคุณสามารถคือองค์ความรู้อันเนี้ยมันก็มาจากอย่างเวลาที่เราออกแบบศาลเนี่ยคุณจะเห็นว่าผู้พิพากษากับนักโทษเนี่ยเดินสวนกันโดยที่ไม่เจอกันได้มีระบบรักษาความปลอดภัยยังทำงานอยู่ครับแต่ว่ามันก็ต้องทำงานร่วมกับระบบอื่นๆแต่คุณไม่ได้เข้าอาคารเนี่ยทำไมต้องแลกบัตรทำให้คุณเป็นเจ้าของสถานที่นี้คือคนจะไปนั่งเล่นริมน้ำเจ้าพระยาตอนเย็นๆน่ะได้ไหมคุณก็ป้องกันตัวอาคารคุณมันก็ควรจะได้ครับทีนี้ถ้าอย่างนั้นเราขึ้นไปข้างบนได้ไหมข้างบนเป็นพื้นที่พับบิกอ่ะเป็นพื้นที่ของประชาชนอ่ะก็ควรจะได้เพราะคุณไม่ได้เข้าไปในอาคารน่ะเราก็เลยออกแบบให้คุณสามารถที่จะเดินขึ้นไปและที่จริงมันมีลิฟต์สำหรับคนพิการหรือคนแก่เนี่ยอยู่ข้างนอกโดยที่คุณไม่ได้เข้าไปที่ตัวอาคารครับคุณสามารถที่จะขึ้นไปได้ด้วยอยู่ข้างบนได้เพราะฉะนั้นเป็นเหตุที่ทำให้ลิฟต์ข้างในอาคารไม่เปิดที่ชั้น11เพราะว่ามันจะได้ไม่ต่อกันแต่ว่ามันมีขึ้นไปถึงครับหมายความว่าคนที่อยู่ชั้น11เนี่ยจะเข้ามาในอาคารจากข้างบนน่ะไม่ได้แต่คุณขึ้นไปชั้น11ทำไมถึงต้องขึ้นไปได้นั่นคือชั้นสูงสุดที่สูงกว่าทุกอย่างครับข้างบนนั้นน่ะเราอยากให้เป็นพิพิธภัณฑ์ดังนั้นในงานของสงบเนี่ยได้เรียกว่าได้ยัดโปรแกรมพิพิธภัณฑ์ชาติไทยลงไปโดยที่มันไม่มีในโปรแกรมเพื่อให้ประชาชนเนี่ยเป็นเหตุผลที่ว่าประชาชนจะต้องขึ้นไปถึงข้างบนได้โดยที่ไม่ต้องเข้าไปในอาคารเพราะว่าเวลาคุณทำพิพิธภัณฑ์น่ะทำไมคุณต้องผ่านเข้าไปในอาคารซึ่งมีระบบการควบคุมเป็นชั้นๆเพราะเรื่องความปลอดภัยมันสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ย
เราก็เห็นว่าอ้าวแล้วตรงเครื่องย่อตรงกลางก็ควรจะเป็นมัลติเพอร์โพสที่เป็นพิพิธภัณฑ์ด้วยในยามที่ไม่ได้ใช้หรือว่าเป็นห้องต้อนรับชั้นดีเลยสำหรับประธานรัฐสภาหรืออะไรที่จะต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองครับเป็นพื้นที่เป็นสุดยอดพื้นที่เลยแล้วเราก็จะทำพิพิธภัณฑ์ในตอนนี้พิพิธภัณฑ์ที่เราจะทำก็ได้ธรรมศาสตร์มาเป็นคนทำคอนเทนต์ให้ซึ่งก็เป็นวิธีคิดที่สมัยใหม่มากนะครับสมัยใหม่แบบที่คุณอาจจะไม่น่าเชื่อเลยที่ยอมให้ธรรมศาสตร์ทำเราก็ต่อสู้เพื่อให้พิพิธภัณฑ์นี้นะมันเป็นพิพิธภัณฑ์สมัยใหม่มันไม่ควรจะถูกแฮนเดิลโดยวิธีคิดแบบเดิมไอ้นั่นแหละคือเรื่องที่เราทำนี่รวมทั้งเรื่องลานประชาชนเรื่องลานประชาธิปไตยซึ่งผมก็ถามว่ามันจะเอฟเฟกต์จริงไหมจริงๆแล้วเวลาก็คิดถึงเรื่องการใช้งานในยามปกติและในยามวิกฤตในยามที่มีการประท้วงแล้วก็คิดทั้งในเรื่องที่มันเป็นสัญลักษณ์อย่างเช่นลานประชาธิปไตยเนี่ยคุณทำไปทำไมในวันข้างหน้าอาจจะมีการมาแถลงข่าวที่นี่จริงๆอาจจะมีการตัวแทนมาพูดนี่จริงๆก็ได้แต่ว่าอย่างน้อยมันเป็นสัญลักษณ์ของเรื่องประชาชนพูดมีสิทธิ์จะพูดที่รัฐสภาไหมพูดบนโพเดียมนะครับที่รัฐสภาเลยนะเอานี้เวลาประชาชนพูดตัวแทนประชาชนพูดพวกคุณลงไปนั่งฟังข้างล่างทั้งสสพวกนักข่าวเป็นไปได้ไหมความฝันอันนี้ก็ยังอยู่ในใจของเราทุกคนครับอย่างเราได้ฟังแนวคิดการออกแบบต่างๆเนี่ยครับแต่พอไปเปรียบเทียบกับงานทุกวันนี้ที่เราเห็นซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นงานที่ยังไม่แล้วเสร็จด้วยแล้วผมมีโอกาสได้ไปดูของจริงพร้อมกับอาจารย์ครับแล้วก็เห็นว่าบางจุดเองก็มันก็มีการปรับแบบมีอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับจริงๆแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยหรือความผิดพลาดอย่างคนเห็นปัญหาการรั่วซึมต่างๆหรือหลายๆจุดที่มันยังไม่เสร็จเนี่ยครับหน้าที่ของผมเนี่ยจริงๆก็คือการอธิบายเรื่องแนวคิดเนาะครับซึ่งเป็นงานหลักที่เราทำแต่ว่าอยากจะให้เข้าใจว่าเราได้รับมอบหมายมาเราก็พยายามทำดีที่สุดเท่าที่พวกเราจะทำได้ก็ทุ่มเทนะเพราะว่างานเนี่ยก็ให้เวลาน้อยมากแล้วก็เราทำงานกันเนี่ยถึงขั้นที่ว่ากางเต็นท์นอนที่สนามเลยเพื่อที่จะให้งานอันนี้รุ่ร่วงแต่ว่าเวลาที่คุณถามถึงงานก่อสร้างที่มันอมตะนิรันดร์การปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ผมก็เข้าใจความรู้สึกของผู้คนคือตั้งแต่แรกเลยเนี่ยผมก็อยากจะบอกว่าคนก็ไม่ค่อยรักงานรัฐสภาเท่าไหร่เพราะว่าเวลาไปผูกโยงกับเรื่องอื่นๆอาจจะคิดว่าทำใหญ่เกินไปทำฟุ่มเฟือยอะไรต่างๆผมหวังว่าข้อมูลที่ผมอธิบายในวันนี้มันจะทำให้เข้าใจมากขึ้นในส่วนนั้นนะนอกจากที่จะเข้าใจเรื่องแนวคิดหรือว่ากุศลเจตนาที่เราพยายามทำแล้วครับส่วนในเรื่องงานก่อสร้างมันก็มีปัญหาของมันเพราะว่างานนี้เป็นงานใหญ่เป็นงานคอมเพล็กซ์ที่สร้างยากมากแม้แต่ว่าจะตั้งใจสร้างก็ยังยากอยู่ดีแล้วก็มันก็มีปัญหาอื่นๆซ้ำซ้อนซึ่งก็ไม่ใช่หน้าที่ของผมที่จะพูดในตอนนี้นะอย่างเช่นว่าทำไมมันถึงได้สร้างนานนักก็เป็นปัญหาที่หลายคนก็พยายามแก้ปัญหากันอยู่ครับที่น้ำไหลลงมากๆนั้นมันไม่ใช่เรื่องหลังคารั่วหรอกครับคือในอาคารมันมีท่อน้ำฝนที่รับมาจากพื้นที่สวนตั้ง12 ไร่เนี่ยแล้วในระหว่างงานก่อสร้างแล้วเรามีการเข้าไปใช้งานบางส่วนก่อนแล้วมันยังไม่เรียบร้อยแล้วมันเรื่องแรงดันเรื่องอะไรแล้วมันแตกมันก็เหมือนกับมันมีน้ำตกไหลอยู่ในสำนักงานซึ่งสื่อมวลชนก็จะเร็วมากเนื่องจากมันเป็นรัฐสภาเนาะเขาก็พยายามรีบแก้ไขกันโดยเร็วแต่ว่าผมต้องยืนยันว่าในระหว่างงานก่อสร้างมันก็ต้องมีปัญหาแบบนั้นบ้างแต่ว่าโดยปกติเนี่ยเราจะไม่ได้เห็นมันหรอกเพราะว่างานรัฐสภาก็มีปัญหาตรงที่ว่าเราเข้าไปใช้อาคารก่อนที่งานเสร็จตั้งหลายปีทีนี้สร้างไปใช้ไปเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากลำบากสำหรับทุกฝ่ายแต่ผมไม่ได้พูดว่ามันไม่ได้มีปัญหาอื่นๆซ้ำซ้อนนะเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของผมที่จะพูดเรื่องนี้นะแต่เจตนาของผมก็คือผมอยากจะพูดเรื่องงานออกแบบแล้วก็อยากจะให้คนมองรัฐสภานี้ในด้านที่ดีคือในการทำงานแล้วก็ตามมีทั้งส่วนที่ดีส่วนที่ไม่ดีแต่จะเห็นว่าคนที่ดีๆที่ทำงานอยู่ทั้งในภาคออกแบบและก่อสร้างเนี่ยทำงานหนักมากโดย
แทบจะไม่มีใครช่วยใครเห็นใจเลยผมพูดถึงคนที่ดีๆที่อยู่ในท่ามกลางปัญหาเหล่านี้เนี่ยเราก็กัดฟันหมายความว่าแม้ไม่มีใครรู้แต่เราก็รู้ว่าเราทำเพื่ออะไรแล้วก็เรื่องบางเรื่องก็อาจจะไม่มีคนรู้ตลอดไปว่าเราต้องเผชิญกับอะไรบ้างในการที่จะทำงานชิ้นนี้ให้สำเร็จผมไม่ได้หมายถึงเฉพาะตัวผมหรือทีมสงบนะครับผมหมายถึงคนดีๆคนทุกคนที่อยู่ในองค์กรไหนก็ตามในทุกๆองค์กรที่เกี่ยวข้องที่พยายามที่จะทำให้งานเนี้ยมันออกมาดีที่สุดแต่ว่าแน่นอนว่ามันก็ปัญหาของสังคมไทยปัญหาของงานแบบไทยๆมันก็มีบางกลไกของการทำงานนี้ที่มันมีความบกพร่องมันไม่เวิร์กตามฟังก์ชันมันก็สร้างปัญหาที่ต่อเนื่องมาแล้วผมก็คิดว่าก็ไม่ค่อยมีใครอยากให้เกิดครับแต่มันก็เกิดขึ้นแล้วก็ผมเข้าใจว่าในที่สุดงานมันก็จะสำเร็จมามีคนถามว่าผมคิดว่ามันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของความสำเร็จอย่างเช่นว่ามันเป็นไปตามแบบ100%หรือว่าอะไรไหมคุณภาพหรือว่าอะไรต่างๆคือผมก็คิดว่ามันก็เกิน 80% นะแต่ต้องบอกว่าที่จริงผมไม่ใช่คน80คือผมเป็นคน100โดยนิสัยของผมอะแต่ว่าผมก็ต่อสู้เพื่องานชิ้นนี้มากับพรรคพวกหลายๆคนเนี่ยต่อสู้เรื่องงานชิ้นนี้มาเป็น10 ปีเราเป็นคนตัวเล็กๆเราก็ทำได้ประมาณนี้ในที่สุดมันก็จะเสร็จแล้วมันไม่ได้แย่ผมอยากให้แต่ละคนในวันที่มันเปิดได้มาเห็นด้วยตัวเองว่ามันไม่ได้แย่แม้แต่คุณภาพงานก่อสร้างคนที่ก็มีความบกพร่องอยู่บ้างแต่ว่าก็มีคนจำนวนมากที่พยายามอย่างที่สุดเลยเพื่อที่จะให้มันดีเท่าที่กำลังความสามารถเขาจะทำได้จริงๆแล้วผมก็ลังเลที่จะให้สัมภาษณ์เรื่องรัฐสภาครับใน10 ปีที่ผ่านมาเราแทบไม่เคยพูดถึงแนวคิดของเราเลยเพราะว่าเรากังวลว่าในความแตกแยกในความเห็นต่างของสังคมไทยในวันนี้ก็จะนิยามสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำไปต่างๆนานาเอาไปขยายความผิดจากที่เป็นกุศลเจตนาของเราแต่ว่าในที่สุดผมแล้วก็ทีมงานสงบก็คิดว่ามันถึงเวลาที่เราตัดสินใจพูดเราทำสัปยสภาสถานเพื่อที่จะสื่อสารไปยังประชาชนให้เลือกคนที่ดีที่สุดเข้ามาที่สภาผมก็เลยคิดว่าสภามันปรากฏตัวแล้วถ้าผมไม่พูดวันนี้มัวแต่ระวังว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราแล้วจะพูดวันไหนผมคิดว่าเราอุทิศตัวทำงานเราทำงานมาหลายปีก็เพื่อที่อยากจะสื่อสารเรื่องนี้ผมคิดว่าเวลานี้ก็เป็นเวลาที่ดีที่สุดที่เราจะต้องสื่อสารไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมยินดีทีมงานของเราพอมาถึงวันนี้เรายินดีตอบทุกคำถามไม่ว่าจะดีหรือร้ายเพราะว่าเราเชื่อมั่นว่าในงานออกแบบเราทำด้วยกุศลเจตนาแล้วเราก็ตั้งใจทำความเห็นเราอาจจะเหมือนหรือต่างจากคุณหรือใครบางคนซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าดีไซน์นั้นน่ะมันเป็นทางเลือกแล้วเราได้รับมอบหมายสิ่งที่เราทำได้ก็คือดีที่สุดเท่าที่เราคิดออกนั่นก็คือสิ่งที่ผมอยากจะบอก